เริ่มแรกนะครับให้เราทำการใส่โค้ดตัวนี้ไปครับเป็นโค้ด vi ทำการคัดลอกนะครับแล้วก็ใส่ในตัวโปรแกรม putty นะครับผมแล้วจะมีโค้ด webmin นะครับให้เราทำการคัดลอกแล้วเข้ามาใส่ในตัว putty เลยนะครับผมให้ทำการเมื่อเสร็จแล้วให้ทำการ insert นะครับแล้วก็ esc ทำการกด q แล้วเครื่องหมายตกใจออกนะครับผมต่อไปนะครับให้เราใส่คำสั่งตัวนี้ไปครับ cd เป็นเว็บของเว็บมินนะครับให้ทำการคัดลอกใส่แล้วรอมันอินสตอลนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการยำอินสตอลเว็บมินเพื่อทำการลงตัวเว็บมินเข้าไปนะครับอ้อให้เราใส่ตัว Import ไปครับผมทำการคัดลอกแล้วกด Enter เมื่อเสร็จแล้วนะครับต่อไปนี้ถึงขั้นตอน Install เว็บมินแล้วนะครับผมปึ๊บคัดลอก Install เว็บมินนะครับเมื่อเรา Install เสร็จแล้วนะครับผมทำการใส่คำสั่งนี้ไปครับเว็บมินออนเป็นการเปิดตัวเว็บมินนะครับแล้วใส่คำสั่งนี้ไปครับเว็บมินสตาร์ทเปิดให้เว็บมินในการทำงานเปิดการทำงานนะครับเริ่มการทำงานต่อไปเป็นใส่ตัวไฟล์วอลนะครับผมเป็นการไฟล์วอลครับคัดลอกนะครับใส่ไปเรื่อยๆเลยครับถ้าเกิดขึ้นสีแดงนี้ครับคือผมลงไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับผมที่มันลงขึ้นสีแดงเอาไว้คือผมลงแต่แรกแล้วต่อไปคัดลอกตัวต่อไปนะครับปึ๊บ Enter ไปครับsuccess เรียบร้อยต่อไปตัวสุดท้ายคัดลอกรีโหลดปึ๊บเรียบร้อยครับทำการใส่คำสั่ง set enforce 0นะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับให้เราลองทำการเทสโดยที่เข้าที่ http semicolon นะครับแล้วก็ slash 2ตัวให้ใส่เป็น IP นะครับแล้วก็ตามด้วย semicolon port 10,000นะครับผมของผมจะเป็น192ทำการเช็คใช่ไหมของผมจะเป็น192ดอท1.1.168.1.24นะครับ24แล้วก็เซมิโคลอนตามด้วยพอร์ต10,000นะครับเสร็จแล้วลองกด Enter ครับผมฮะ Error เกิดการ Error ครับคือผมลืมใส่ httpd s ตามนะครับผมหรือเปล่าวะแป๊บนึงนะลองใส่เข้าไปครับ http s ไม่มี d นะครับเติม s แล้วก็ backslash 2ตัวเซมิโคลอนตัวข้างหน้าตัวหนึ่งครับได้แล้วนะครับให้เราไปเข้าไปที่ขั้นสูงครับแล้วก็ไปยังพอร์ตที่เราใส่เข้าไปจะทำการได้นะครับเมื่อเปิดได้แล้วให้เราทำการใส่ root นะครับเป็นรหัสพื้นฐานเลยนะครับ password นี้เป็นที่เราตั้งตั้งแต่ตอนลง CentOS นะครับกับ putty ไปแล้วset in ยังไม่ได้อีกผิดประวาใส่ใหม่ครับใส่ใหม่
root นี่รหัสผมตั้งเองนะครับเข้าอันนี้เป็นเสร็จเรียบร้อยของการลงเว็บมินนะครับผมต่อไปจะเป็นการลงเอเจนตินะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ YouTube ไว้นะครับถ้าใครอยากที่จะศึกษาตอนแรกนะครับให้เราทำการลงต่อไปเราจะเป็นการลงเอเจนตินะครับให้เราทำการใส่ wget ไปครับผมคำสั่งนี้ครับทำการคัดลอกครับผมทำการวางครับปั๊บแล้วกด enter รอมันทำการลงแบบหนึ่งนะครับต่อไปทำการก๊อปคัดลอกคำสั่งนี้ครับผมแล้วเราก็วางแล้วก็ enter รอมันลงแป๊บเดียวนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับอืมเดี๋ยวนะอืมต่อไปเป็นยาม install นะครับผมคัดลอกครับใช้คำสั่งยาม install เข้าไปเป็นการติดตั้งตัว Agenti นะครับงั้นกดคัดลอกไปครับผมก็กด enter จ๊บเมื่อเกิดขึ้นอย่างนี้ error อย่างนี้นะครับให้ทำการ copy ตัวนี่นะครับแป๊บหนึ่งให้เราทำการ copy ตัวนี้นะครับตรงแพ็กเกจนะครับอ่าทำการนี้นะครับทำการ copy นะครับแล้วเข้าไปเสิร์ชหาใน Google ดูนะครับว่ามันเป็นอะไรทำไมถึง error ปึ๊บเสิร์ชหา Google กดวางเลยนะครับผมปึ๊บมาแล้วครับผมนี่นะครับจะเป็นตามที่เราได้ทำการแล้วติดตั้งแล้ว error นะครับผมอ่าให้เราก๊อปคำสั่งนี้ไปครับผมนี่ดูให้ทั่วก่อนว่ามีอะไรไหมนี่ครับอ่าทำการคัดลอกแล้วก็กดวางแล้วก็ enter เมื่อ install เสร็จแล้วนะครับมันจะ install สำเร็จเรียบร้อยแล้วเราเสร็จแป๊บเสร็จแล้วครับเมื่อ install เสร็จแล้วเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปเลยครับเราใส่ขั้นตอนยำอัปเดตใหม่นะครับผมเราจะทำการอัปเดตใหม่อ่ารอมันอัปเดตสักครู่นะครับปึ๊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 บมันเสร็จแล้วเสร็จหรือยังวะเสร็จหรือยังวะเสร็จแล้วถ้าทำการใส่ตัวต่อไปคือยำ install เลยนะครับใส่ต่อไปเรื่อยๆปั๊บ enter แล้วเราสักครู่นะครับให้มันทำการ install ลงก่อนนี่คือนี้ผ่านแล้วนะครับรอสักครู่ปึ๊บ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 อืมเสร็จแล้วนะครับแล้วเราทำการใส่คำสั่งตัวต่อไปครับให้มันเซอร์วิสให้ Entity นะครับรีสตาร์ทตัวเองนะครับปึ๊บรีสตาร์ทเรียบร้อยแล้วตัวให้ใส่คำสั่งให้เปิด
ตัว Ajenti นะครับปั๊บ enter เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมอืมอ้าวสักครู่นะครับมาแล้วต่อไปนะครับให้เราทำการทดลองนะครับโดยที่เข้า IP เดิมนะครับและเปลี่ยนจากพอร์ต10,000นะครับให้เป็นพอร์ต8,000นะครับลอง enter ดูรอสักครู่มันจะนานสักนิดนึงปึ๊บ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 อ่ามันไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์นี้ครับมันเป็นเพราะอะไรครับอืมน่าจะเกี่ยวกับที่ไฟล์วอลนะครับถ้าเราลองใส่คำสั่งนะครับเป็น system อ่าตอนแรกนะครับให้ลองกดใส่ CentOS ดูนะครับใส่คำสั่ง CentOS 0เข้าไปแล้วกด enter มาหรือยังยังไม่มาน่าจะเป็นเกี่ยวกับไฟล์วอลครับเกี่ยวกับเป็นตัวพวกไฟล์วอลอืมอืมแก้แล้วนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวไฟล์วอลนะครับอ่ามันตอนนี้ยังไม่มานะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับไฟล์วอลให้เราใส่คำสั่งไปนะครับ system ctl ctl stop ไฟล์ wall d นะครับให้เราใส่ตัว d เติมท้ายไฟล์ wall d ครับผมกด enter แล้วลองกด restart ใหม่ดูครับมาแล้วครับผมเข้าไปที่ขั้นสูงครับกดตัวนี้ครับมาแล้วนะครับผมอันนี้รหัสนี้นะครับจะทางที่ผมมาจากเว็บครับเขาจะกำหนดมาให้หรือของผมพาสเวิร์ดจะเป็นแอดมินนะครับอ่ากดล็อกอินเข้าไปครับอ่าแล้วต่อไปก็จะเป็นทำการเข้าสำเร็จแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วครับเว็บมินกับเอเจนติแล้วก็เช็คดูครับทั้งสองอย่างพอร์ต10,000กับพอร์ต8,000ครับอ่าจะทำการลงเรียบร้อยแล้วครับเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับเว็บนี้ที่ผมทำขึ้นมานี้เพื่อเป็นการส่งอาจารย์นะครับผมเป็นการสอนลงเว็บมินกับเอเจนตินะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม